เดี๋ยวอัญญาจะกินต้มยำทะเลนะคะก็จะมีน้ำต้มยำให้เลยนะคะมีน้ำต้มยำให้เลยนะคะต้มยำทะเลนะคะใส่หนังปลากรอบด้วยค่ะ